สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องนารีแฮนด์เมดนะคะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักลายหัวใจอีกหนึ่งลายนะคะเป็นลายเล็กๆน่ารักค่ะกระเป๋าใบนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของก้นกระเป๋านี้ประมาณ7นิ้วนะคะส่วนด้านกว้างของกระเป๋าโดยวัดจากด้านบนตรงนี้นะคะจะมีความกว้างประมาณ10นิ้วครึ่ง ส่วนสูงนับจากลายสีชมพูที่เป็นรูปหัวใจขึ้นมาประมาณ9นิ้วค่ะสายกระเป๋าเป็นสายกระเป๋าแบบสายหนานะคะมีความยาวของสายกระเป๋ารวมทั้งตะขอเกี่ยวด้วยนะคะมีความยาวประมาณ22นิ้วค่ะ วัสดุที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด 1.8 มิลค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดประมาณ 320 กรัมนะคะ แบ่งออกเป็นสีเทาประมาณ 200 กรัม และสีชมพูอ่อนประมาณ 120 กรัมค่ะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใช้เชือกร่มเหมือนกับในตัวอย่าง จะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะต้องเตรียมกระดุมแม่เหล็ก1คู่นะคะ อันนี้เป็นกระดุมแม่เหล็กแบบเสียบค่ะ และก็มีห่วงตัวดี1คู่ ตะขอเกี่ยวอีก1คู่ด้วยนะคะ ก่อนจะเริ่มถักกระเป๋าเรามาดูการถักกันคร่าวๆก่อนนะคะ โดยกระเป๋านี้เราจะถักก้นกระเป๋าแบบก้นกระเป๋าทรงกลมค่ะ ถักเป็นลายก้นหอยไปไม่มีการจบแถวนะคะจากนั้นเราก็จะถักตัวกระเป๋าโดยถักเป็นลายรูปหัวใจค่ะ โดยลายรูปหัวใจนี่จะเป็นลาย10หลักนะคะ ให้เพื่อนๆดูจากสีชมพูนะเป็นลายที่เป็นการถักควักธรรมดานะคะอันนี้นับเป็น1หลักก็เป็น1แล้วก็สีเทามาอีก9หลักก็รวมเป็น10หลักนะคะเพราะฉะนั้นในลายแต่ละ1ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงละ10หลัก10หลักไปจำนวนก้นกระเป๋าที่ถักนี้จะมีทั้งหมด120หลักก็จะได้12ลายพอดีค่ะจากนั้นเราก็เริ่มถักขึ้นเป็นลายของตัวกระเป๋าไปเรื่อยๆนะคะโดยจะถักทั้งหมด6ช่วงลาย1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะในการถัก6ช่วงลายนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะต้องการความสูงเลยนะคะจากนั้นด้านบนสุดก็ถักเฉพาะสีเทาถักเป็นควักธรรมดาไปเรื่อยๆถักติดกับแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กซึ่งวิธีการถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนี้จะวางลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะจากนั้นก็ถักขอบกระเป๋าให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จค่ะ ในส่วนของสายกระเป๋าจะถักเป็นสายกระเป๋าแบบควักธรรมดาแบบชนิดหนานะคะถักติดกับตะขอเกี่ยวทั้งสองด้านซึ่งวิธีการถักสายกระเป๋านี้จะวางลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายเช่นเดียวกันค่ะถักไม่ยากเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการถักกันค่ะเราเริ่มจากการถักก้นกระเป๋าก่อนค่ะ ก้นกระเป๋าที่เราถักด้วยการควักธรรมดานะคะการถักควักธรรมดาหรือลาย X ค่ะโดยที่เราเริ่มต้นจากเป็นการถักควักธรรมดา8หลักหรือว่า Single Crochet 8หลักนะคะจากนั้นก็ขยายถักวนไปเรื่อยๆค่ะถักมาจนได้ขนาดตามที่ต้องการสำหรับกระเป๋าใบนี้ก้นกระเป๋าใบนี้จะมีวิธีการถักวางไว้ให้เพื่อนๆดูในช่องคำอธิบายนะคะอยู่ใน playlist Back Base หรือว่าฐานกระเป๋า EP 9ค่ะจำนวนแถวของก้นกระเป๋าใบนี้เราจะถักทั้งหมด15แถวนะคะโดยใน15แถวนี้เมื่อถักครบ15แถวแล้วจะได้จำนวนหลักทั้งหมด120หลักค่ะขนาดของก้นกระเป๋ามีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ7นิ้วนะคะสำหรับลายที่เราถักวันนี้จะเป็นลาย10หลักนะคะนั่นก็คือ120หลักนี้ก็คือจะเป็น10หารลงตัวแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ก้นกระเป๋าที่ขนาดใหญ่กว่านี้เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีถักโดยใช้เป็นแทนที่จะขึ้นต้นด้วยควักธรรมดา8หลักก็อาจจะขึ้นเป็น10หลักเลยก็ได้ก็จะง่ายในการคำนวณของเพื่อนๆก็จะเป็น10
แล้วก็20 30 40 50แบบนี้ก็จะลงตัวเช่นเดียวกันนะคะหรือถ้าจะถักเป็นก้นกระเป๋าทรงอื่นเป็นทรงรูปไข่ทรงรีหรือว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ให้คำนวณให้หารด้วย10ลงตัวนะคะต่อไปเราจะถักขึ้นตัวกระเป๋าเลยนะคะโดยต่อไปนี้เพื่อนๆก็ถักไปควักธรรมดาต่อไปนะคะโดยจะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งไม่ต้องเพิ่มแล้วค่ะ หลังจากที่เราถักควักธรรมดาหรือว่า Single Crochet ไป1รอบแล้วต่อไปเราจะเริ่มถักขึ้นตัวกระเป๋านะคะค่ะตอนที่เราจะถักขึ้นลายของตัวกระเป๋านี้ให้เรากำหนดตำแหน่งลายนี้เป็นลาย10หลักนะคะเราก็เริ่มตั้งแต่หลักแรกตรงนี้เลยให้นับเป็น1นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หลักนะคะจากนั้นก็เริ่ม1ใหม่ เพื่อนๆก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็1ใหม่ติดเข็มกลัดในตอนที่เราขึ้นต้นหลักที่1ของแต่ละชุดไปจนครบรอบนะคะก็จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ชุดค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มถักลายหัวใจกันเลยนะคะ โดยสีเทานี้จะเป็นสีพื้น ส่วนหัวใจนี่ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ เราจะเริ่มจากหลักนี้เป็นหลักแรกเลยนะคะค่ะในหลักสุดท้ายที่เราถักควักธรรมดา เราจะเปลี่ยนสีเชือก เพราะฉะนั้นตอนที่เราเปลี่ยนสีเชือกเราจะมี2ห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้นะคะค่ะเราเอาสีชมพูมาทาบเกี่ยวสีชมพูเข้ามาค่ะ จากนั้นในหลักถัดไปก็ถักสีชมพูไป1หลักนะคะค่ะถักทับเชือกสีเทาและก็เชือกด้านสั้นของสีชมพูไปด้วยระวางสีชมพูค่ะหยิบสีเทาขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนสีเชือกนะคะโอเคจากนั้นเราก็ถักสีเทาไปสีเทาเราก็ถักไป1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะเราถักสีเทามา9หลักรวมสีชมพู1หลักก็เป็น10หลักนะคะค่ะจากนั้นเราก็วางสีเทาหยิบเชือกสีชมพูขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนสีเชือกค่ะถักสีชมพูเป็น1หลักเปลี่ยนสีเชือกเป็นสีเทาสีชมพูเราจะไว้ด้านหน้านะคะสีเทาไว้ด้านหลังเพื่อไม่ให้เชือกพันกันค่ะโอเคจากนั้นเราก็ถักเชือกสีเทาต่อค่ะติดเข็มกลัดไว้ที่หลักแรกนะคะตรงนี้จะให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะคะเวลาตอนที่เราถักสีเทาเราก็จะดึงเชือกสีชมพูให้ตึงให้กระชับเพื่อที่สีชมพูจะได้ไม่โผล่ขึ้นมานะคะพอเราถักสีชมพูเราก็ดึงเชือกสีเทาให้กระชับเช่นเดียวกันส่วนอันนี้เป็นเส้นที่ตอนเริ่มต้นเราถักทับมาจนถึงสีชมพูในชุดที่2นะคะเพื่อเวลาเราตัดเชือกแล้วก็เก็บปลายเชือกเราจะได้รนไฟเช็คแล้วก็กดทับไปบนสีชมพูด้วยกันถ้าเราถักทับปลายเชือกมาจนถึงตรงนี้เราจะกดทับสีชมพูสีชมพูมันก็จะไปอยู่บนสีเทาไม่สวยนะคะเราจะถักตามแพทเทิร์นนี้ไปทั้ง12ชุดเลยนะคะก็คือชมพู1แล้วก็สีเทานับเป็น2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะชมพู1เทา9ตรงนี้ก็ชมพู1เทา9ชมพู1เทา9ถักไปแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะเราถักแถวที่1มาจนครบรอบแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะขึ้นแถวที่2ค่ะ
สำหรับจำนวนหลักที่เราถักมาก่อนจะถึงหลักแรกนะคะ เราถักเป็นชมพู1แล้วก็เทา9ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9รวมแล้วเป็น10หลักค่ะทีนี้ในแถวที่2แถวที่2จะเป็นสีชมพู3สีเทา7ชมพู3จะเริ่มจากตรงนี้เป็น1 2แล้วก็3ทีนี้เนื่องจากเป็นลายวนถ้าเราถักสีชมพูตรงนี้1หลักก็จะทำให้สีเทานี้หายไป1หลักเช่นเดียวกันเพราะเรามายืมสีเทาตรงนี้นะคะวิธีแก้ปัญหาคือตอนที่เราถักสีเทาไป9หลักนี้เราจะแทรกใน1หลักเนี่ยถักอีก1ครั้งเราก็จะได้สีเทาเป็น10หลักเมื่อตรงนี้ยืมไป1หลักก็จะเหลือ9หลักเท่าเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะโอเคสมมุติว่าตอนนี้เราถักมาถึงหลักนี้นะคะเราก็ถักเพิ่มอีก1หลักค่ะพอเราถักเพิ่มอีก1หลักแถวต่อไปเราจะต้องถักเป็นสีชมพูใช่ไหมคะค่ะเราก็วางสีเทาหยิบสีชมพูขึ้นมาค่ะลองนับดูนะคะว่าสีเทาจะได้9หลักไหม1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะคะก็เท่ากับสีเทาไม่หายไปหลักต่อไปเราก็ถักเป็นสีชมพูค่ะสีชมพู1แล้วนะคะชมพูหลักที่2ค่ะชมพูหลักที่3ค่ะก็ขึ้นต้นด้วยชมพู3นะคะเราก็มาติดเข็มกลัดในหลักแรกของแถวที่2จากนั้นในหลักที่3นี้จริงๆแล้วเราต้องเปลี่ยนเป็นสีเทาไว้รอเลยนะคะเพราะเราจะถักสีเทาต่อเราก็เปลี่ยนสีเทาแล้วก็ถักสีเทาไป1 2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะเราก็จะเหลือ1หลักที่จะถักสีชมพูนะคะเราก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูไว้รอค่ะเพื่อนๆก็ถักไปแบบนี้นะคะชมพู3 1 2 3แล้วก็เทา7 1 2 3 4 5 6 7จากนั้นมาตรงนี้เราก็ถักชมพู3 1 2 3สีชมพูตรงนี้ก็เป็นสีเทา7 1 2 3 4 5 6 7หลักตรงนี้ก็เป็นสีชมพูต่อนะคะค่ะถักไปจนครบรอบเลยค่ะเราถักมาได้2แถวแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องถักตรงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงเชือกที่เราเริ่มต้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยนะคะค่ะสีชมพูตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราถักทับเก็บปลายเชือกมาตรงในส่วนที่เป็นสีชมพูด้วยกันนะคะจากนั้นเราก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะแถวต่อไปเราถักต่อเลยนะคะแถวต่อไปจะเป็นชมพู5เทา5นะคะชมพู5คือตอนนี้เราถักสีชมพูแถวที่2มาจนถึงตรงนี้ก็จะเหลืออยู่1หลักที่เป็นสีเทานะคะเราก็ถักสีชมพูตรงหลักนี้เป็นหลักแรก1 2 3 4 5จากนั้นก็ถักสีเทา5 1 2 3 4 5แล้วมาเริ่มสีชมพูใหม่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเปลี่ยนสีเชือกในหลักสุดท้ายที่เป็น
สีเทาเปลี่ยนสีเชือกขอโทษค่ะเปลี่ยนสีเชือกเป็นสีชมพูค่ะถักหลักแรกของสีชมพูเลยนะคะสีชมพู1แล้วค่ะ1 2 3 4แล้วก็5ถักทับสีเทาไปนะคะโอเคพอหลักที่5แล้วเราเปลี่ยนเชือกเป็นสีเทารอเลยค่ะเราถักสีเทา5นะคะ1 2 3 4แล้วก็5จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะถักสีชมพูต่อ1 2 3 4แล้วก็5พอหลักที่5เราก็เปลี่ยนสีเชือกเป็นสีเทารอเลยนะคะค่ะเราก็ถักแบบนี้นะคะชมพู1 2 3 4 5เทา1 2 3 4 5ชมพู1 2 3 4 5ถักสลับกันไปแบบนี้นะคะแถวต่อไปก็จะเป็นแถวที่4นะคะในแถวที่4ตรงนี้เราจะถักสีเทามาจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะค่ะจากนั้นเราเปลี่ยนสีเชือกเพื่อขึ้นแถวที่4ค่ะเกี่ยวเชือกสีชมพูมานะคะค่ะตรงนี้เราจะถักสีชมพู2ค่ะ1 2แล้วเราก็หยุดนะคะเปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะสีเทาถัก1ครั้งวางสีเทาหยิบสีชมพูขึ้นมาถักสีชมพู2หลัก1 2ต่อไปเราจะถักสีเทาเราก็วางสีชมพูหยิบสีเทาขึ้นมารอไว้เลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นชมพู2เทา1ชมพู2นะคะเพื่อนๆจะเริ่มเห็นเป็นรูปหัวใจแล้วค่ะติดเข็มกลัดไว้ที่ชมพูหลักแรกนะคะเราจะถักสีเทาต่อ5หลักค่ะ1 2 3 4แล้วก็5เปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะโอเคก่อนจะถักสีชมพูเรามาดูแพทเทิร์นก่อนนะคะแพทเทิร์นก็มีแค่นี้ค่ะชมพู2เทา1ชมพู2ตรงนี้ก็5นะคะจากนั้นก็ชมพู5เทา5ค่ะขอโทษ1 2 3 4 5นะคะเราถักช่วงที่2ต่อนะคะก็เป็นชมพู2 1 2วางชมพูหยิบสีเทาเทา1เทา1วางเทาเปลี่ยนมาเป็นสีชมพู2
1 2วางชมพูเปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะตอนนี้สีเทาเราจะถัก5นะคะ1 2 3 4 5เปลี่ยนเป็นสีชมพูรอไว้เลยค่ะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะเมื่อเราจบแถวที่4ในชุดสุดท้ายนี้ก็จะเป็นสีเทา5หลักนะคะจะเหลืออยู่อีก1หลักค่ะหลักนี้จะเป็นหลักที่เราจะขึ้นแถวที่5นะคะเมื่อเราเปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูแล้วในแถวที่5เราก็จะถักหลักแรกเป็นสีชมพูก่อนจากนั้นเราจะเปลี่ยนเชือกเป็นสีเทานะคะค่ะโอเคเราถักสีเทาต่อเลยค่ะติดเข็มกลัดสีชมพูนะคะถักสีเทาต่อหลักนี้เป็นหลักที่1ของสีเทานะคะ2 3 4 5จากนั้นเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะสีชมพู1หลักนะคะเปลี่ยนเชือกเป็นสีเทาค่ะสีเทาต่อนะคะ1 2 3เปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูรอเลยค่ะโอเคช่วงนี้เราลองเช็คหลักดูนะคะแพทเทิร์นของแถวนี้ก็จะเป็นชมพู1เทา5ชมพู1แล้วก็เทา3จากนั้นตรงนี้เราก็ถักเป็นชมพู1ก็มาเริ่มตรงนี้อีกชมพู1เทา5ชมพู1เทา3ถักแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะเราจบแถวที่5ด้วยการถักสีเทา3หลักนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนสีชมพูรอเพื่อขึ้นแถวที่6เลยค่ะเราก็ถักสีชมพูต่อนะคะค่ะถักสีชมพู1หลักค่ะแล้วก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีเทาตอนนี้เราก็ถักสีเทาต่อเลยนะคะสีเทา1 2 3 4 5 6แล้วก็7สีเทา7หลักแล้วเปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูค่ะจากนั้นก็ถักสีชมพูต่อ1หลักแล้วก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีเทานะคะถักสีเทาต่อ1หลักค่ะเปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูรอนะคะโอเคทีนี้เรามาเช็คหลักดูนะคะเดี๋ยวติดเข็มกลัดไว้ก่อนค่ะในแถวที่6คือตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีสีชมพูออกไปด้านข้างนะคะชมพู1เทา1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ชมพู1แล้วก็เทานะคะค่ะ
หลังจากที่เราถักแถวที่6จบแล้วเราก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูนะคะเราก็ถักแถวที่7ต่อเลยค่ะในหลักถัดไปนะคะเป็นสีชมพู1ค่ะแล้วเราก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีเทาไว้รอเลยนะคะโอเคค่ะตรงนี้เราติดเข็มกลัดในหลักที่เป็นสีชมพูค่ะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะพิเศษเหมือนกับข้างล่างคือเราจะเหลือไว้1หลัก1หลักนี้จะเป็นหลักที่เดี๋ยวต่อไปเราจะมาถักสีชมพูตรงนี้ค่ะทีนี้อยากให้เพื่อนๆดูว่าเราถักในชุดนี้1 2 3 4 5 6พอแถวที่7จะเป็นแถวที่เราขึ้นหัวใจใหม่แต่ว่ามาเป็นการถักสับหว่างคือเป็นก็จะขึ้นในแถวนี้เหมือนแถวนี้ก็จะเป็นชมพู1แล้วก็เทา9นะคะเราถักสีเทามาได้9หลักแล้วค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วเราก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูรอจากนั้นในหลักตรงนี้ที่เป็นสีเทา1หลักเราก็ถักเป็นสีชมพูก็เหมือนกับมาเริ่มต้นใหม่อีก1ชุดค่ะเพราะฉะนั้นในแพทเทิร์นนี้1ชุดก็จะมีชมพู1เทา9รวมเป็น10นะคะพอมาตรงนี้ชมพู1เทา9รวมเป็น10ตรงเทาตรงนี้1หลักก็เป็นชมพูแล้วก็เทา9ถักแบบนี้ไปจนครบรอบเลยค่ะหลังจากที่เราถักแถวที่7จนครบรอบแล้วเราจะขึ้นแถวที่8ค่ะตอนที่เราขึ้นแถวที่8นี้แถวที่8ก็จะเหมือนกับแถวที่2ก็คือแถวนี้นะคะค่ะเราก็ถักสีเทาต่อเนื่องมาก่อนเราถักสีเทาต่อเนื่องมา1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะหลักที่10จะเป็นหลักที่เราขึ้นแถวที่8ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูนะคะเราก็ขึ้นแถวที่8เป็นสีชมพู3ค่ะพอชมพู3แล้วเราก็สลับเชือกเป็นสีเทาไว้รอเลยนะคะค่ะเพื่อนๆสังเกตดูว่าเวลาเราจะขึ้นลายใหม่นี่ตำแหน่งบางทีมันก็จะเคลื่อนไปขึ้นอยู่กับลวดลายที่เราถักด้วยนะคะค่ะอย่างเหมือนตอนนี้มันก็จะเป็นชมพู3ก็คืออันนี้ก็จะแถวเดียวกับอันนี้ชมพู3นะคะจากนั้นเพื่อนๆก็ถักสีเทาไป7ก็เป็นชมพู3เทา7ถักไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นแถวที่8ก็เท่ากับแถวที่2นะคะเราก็ถักไปแบบนี้ค่ะตอนนี้เราถักมาได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะถ้านับจำนวนช่วงลายก็จะเป็น1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะในช่วงลายที่6นี้ให้เพื่อนๆถักต่อไปจนถึงเส้นทะแยงสีชมพูนี้ให้เหลืออันสุดท้ายเป็นสีชมพู1หลักนะคะจะได้เป็นทรงเป็นข้าวหลามตัดแบบนี้สวยๆนะคะแถวต่อไปเราจะถักเฉพาะสีเทานะคะเป็นการถักช่วงบนของตัวกระเป๋าค่ะเราถักทับสีชมพูมาจนถึงตำแหน่งที่เป็นสีชมพู1หลักตรงนี้นะคะเพื่อว่าเวลาเราตัดเชือกแล้วก็เก็บปลายเชือกจะได้สวยงามคือกดทับอยู่ในสีเดียวกันค่ะเราจะไม่ตัดเชือกแล้วกดทับในช่วงกึ่งกลางที่เป็นสีเทานะคะถึงแม้จะอยู่ด้านในถ้าหากว่าเราทำให้เรียบร้อยได้ก็จะดีค่ะโอเคถักมาจนถึงหลักที่เป็นสีชมพูค่ะมาถึงตรงนี้เราก็ตัดเชือกสีชมพูได้เลยนะคะ
จากนั้นเพื่อนๆก็ถักสีเทาต่อไปได้เลยค่ะถักเป็นควักธรรมดานะคะเราถักสีเทามาได้1แถวแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะถักห่วงตัวดีติดกับตัวกระเป๋าค่ะก่อนอื่นเราจะทำปากกระเป๋าแบนๆแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็นำเข็มกลัดมาติดตรงหลักที่เป็นยอดสูงสุดที่เป็นสีชมพูหลักเดียวนะคะค่ะเพราะฉะนั้นจำนวนลายนี้ก็จะชนกันนะคะก็จะชนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะมี1 2 3 4 5ในแถวที่2เราก็ถักสีเทามาเรื่อยๆมาจนถึงใกล้ตำแหน่งที่เราติดเข็มกลัดนะคะเราจะหยุด2หลักก่อนถึงหลักที่ติดเข็มกลัดค่ะเราจะถักติดเชื่อมกัน6หลักนะคะ1 2สีชมพูนี่จะเป็น3แล้วก็4 5แล้วก็6ค่ะนำห่วงตัวดีมาทาบแบบนี้นะคะค่ะจิ้มเข็มเข้าไปในห่วงตัวดีแล้วก็ไปที่หลักด้านหลังตอนแรกๆห่วงมันจะเคลื่อนเดี๋ยวเราจัดได้นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็6ค่ะจำนวนหลักที่เราจะถักเชื่อมกับห่วงตัวดีนี่ขึ้นอยู่กับขนาดของห่วงตัวดีด้วยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเมื่อถักมาถึงอีกด้านหนึ่งเราก็หยุดก่อนถึงเข็มกลัดนี้2หลักนะคะ1 2 3 4 5 6เราก็ถัก6หลักเช่นเดียวกันค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็6ค่ะตอนนี้เราก็ถักห่วงตัวดีทั้ง2ข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราถักห่วงตัวดีเสร็จทั้ง2ด้านแล้วเราก็ถักควักธรรมดาต่อเป็นแถวที่3นะคะต่อไปแถวที่4แถวที่4จะเป็นการถักเชื่อมแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กที่เราเตรียมเอาไว้นะคะมาถักเชื่อมติดกับตัวกระเป๋าด้านบนให้เพื่อนๆดูตำแหน่งที่เป็นยอดแหลมนะคะค่ะตรงนี้จะมี1 2เราก็ติดกระดุมในยอดแหลมของชุดที่3ตรงนี้นะคะ1 2ตรงนี้3อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะจากนั้นเราก็นำแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กมาเดี๋ยวเราจะถักเชื่อมมาตรงนี้อันนี้เราติดเข็มกลัดในหลักกลางนะคะค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะสำหรับการถักเชื่อมแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนี้ให้เพื่อนๆมาสังเกตดูตรงนี้นะคะค่ะตรงนี้เป็นหลักกลางค่ะด้านข้างนี้จะถักเชื่อม3หลัก
หลักกลางแล้วมาด้านนี้3หลักก็เป็น7หลักนะคะทีนี้เวลาของในเฉพาะของช่องนารีแฮนด์เมดนี้จะถักที่ถักหลักริมตรงนี้ตอนที่เราถักลอดห่วงรอบๆมาจนถึงด้านข้างตรงนี้มาถึงด้านข้างตรงนี้นะคะจะถักตรงนี้เป็นหลักที่1ค่ะจากนั้นตรงนี้ก็จะถักเป็นหลักที่2ตรงนี้ก็จะเป็นหลักที่3ตรงหลักกลางเป็นหลักที่4พอมาตรงนี้ก็จะเป็นหลักที่5ตรงนี้เป็นหลักที่6เนี่ยตรงนี้เป็นด้านข้างตรงนี้เป็นหลักที่7แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะไม่ถักอันริมตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าถักเชื่อมเฉพาะตรงนี้ก็จะเป็น5หลัก1 2 3 4แล้วก็5ค่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะเราถักควักธรรมดามาทุกๆหลักมาจนถึงตรงนี้เราจะหยุด3หลักก่อนนะคะ1 2 3ก่อนที่จะถึงหลักที่เราติดเข็มกลัดค่ะจากนั้นเราก็เริ่มถักเชื่อมหลักต่อหลักเหมือนที่บอกเพื่อนเมื่อกี้นะคะค่ะมันจะแน่นนิดนึงเพราะว่าเป็นการถักซ้อนกัน2ก็เป็นตรงนี้นะคะค่ะก็ถักไปตามที่ได้อธิบายเพื่อนๆนะคะ3แล้วก็ถักไปจนถึงริมอีกด้านหนึ่งหลักสุดท้ายค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเพื่อนๆก็ถักต่อไปค่ะอีกด้านหนึ่งก็ถักเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เราก็ถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กเชื่อมติดกับตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อถักครบรอบแล้วแถวต่อไปเราจะเก็บขอบกระเป๋านะคะก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าในตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราจะมาเอาตะขอเกี่ยวสำหรับสายกระเป๋ามาเกี่ยวตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเริ่มเก็บขอบกระเป๋านี้แนะนำให้มาเก็บขอบในบริเวณนี้นะคะเพราะว่าเมื่อเราเก็บขอบเสร็จแล้วมันจะมีความต่างระดับกันนิดนึงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงด้านข้างแล้วก็มีสายกระเป๋ากดทับในช่วงนี้ก็จะทำให้ดูแนบเนียนมากขึ้นไม่เด่นชัดมากเกินไปนะคะค่ะเราก็เริ่มด้วยการจิ้มเข็มเข้าไป2ห่วงแบบนี้นะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาแล้วก็เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในอันนี้เราเรียกว่าเป็นการลอดห่วงนะคะทำแบบนี้ไปทุกหลักเลยค่ะจนมาถึงจุดเริ่มต้นถ้าไม่แน่ใจเราก็ติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะการเก็บขอบกระเป๋านี้มีวิธีการหลายรูปแบบค่ะแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดแล้วก็แล้วแต่ลวดลายของกระเป๋าในตอนนั้นด้วยนะคะเราถักลอดห่วงเก็บขอบกระเป๋ามาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะจนมาชนกับหลักแรกที่เราติดเข็มกลัดค่ะ
แล้วก็ลอดห่วงต่อไปอีก1หลักนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเชือกได้เลยค่ะตรงนี้มันก็จะเป็นทางลาดนะคะแต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันอยู่ด้านข้างจากนั้นเราก็เอาเชือกพาดมาตรงนี้ข้ามหลักถัดไปนะคะข้ามหลักนี้มาเกี่ยวไปไว้ด้านหลังหลักถัดไปแบบนี้ค่ะนะคะเกี่ยวเข้าไปในหลักนี้ค่ะจากนั้นเราก็พาดมาด้านหน้าเพื่อจะเกี่ยวไปไว้ด้านหลังหลักสุดท้ายที่เราถักค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกค่ะเราเกี่ยวเชือกลงมาเพื่อเก็บปลายเชือกก็จะหนาๆนิดนึงนะคะถักแน่นมากก็เลยจะเกี่ยวยากนิดนึงโอเคเช็คดูความเรียบร้อยนะคะล็อกสักครั้งหนึ่งจากนั้นเราก็ตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนค่ะตรงนี้ก็จะทับพอดีนะคะเชือกอีกเส้นหนึ่งคือเส้นสีชมพูตอนที่เราเลิกใช้สีชมพูนะคะเราก็เก็บให้เรียบร้อยในส่วนของตัวกระเป๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นสายกระเป๋าค่ะสำหรับวิธีการถักสายกระเป๋านี้จะเป็นการถักควักธรรมดาแบบชนิดหนานะคะค่ะก็จะมีความหนามากกว่าถักควักธรรมดาแบบธรรมดานะคะวิธีการถักสายกระเป๋านี้เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนในช่องคำอธิบายนะคะค่ะความยาวของสายกระเป๋าถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบที่จะแบบคล้องแขนก็ไม่ต้องถักยาวมากหรือจะสะพายไหล่แบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้ค่ะในส่วนนั้นนี่จะเป็นแบบคล้องแขนก็ได้สะพายไหล่ก็ได้ไม่ต้องยาวมากเฉพาะในส่วนที่ถักเชือกตรงนี้นะคะจะมีความยาวประมาณ19นิ้วค่ะเมื่อรวมตัวตะขอเกี่ยวขึ้นมาตรงนี้ก็จะประมาณ22นิ้วนะคะการถักกระเป๋าลายน่ารักๆของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนรีแฮนด์เมดมาโดยตลอดนรีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ